네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 우리 옆에 있는 분들하고도 반갑게 인사 เดี๋ยว 나눠보겠습니다. เราทักทายคนข้างๆเราด้วยค่ะ 네, สวัสดี 안녕하세요. ค่ะ 안녕하세요. 네, 오늘 암송하실 때 보니까 모두들 암송을 참 잘하셨다 생각이 됩니다. ก็ในตอนที่ท่องจำนะคะทุกคนนะคะท่องจำกันได้เก่งมากค่ะ 그런데 암송할 때 아직 연약하신 분들 또 암송을 다 못하신 분들도 있기 때문에 조금 그들과 맞춰서 천천히 해보면 어떨까 합니다. ก็เราท่องจำกันเก่งแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะมีคนที่เขายังท่องไม่ได้ก็อยากให้เรานะคะช่วยท่องช้าๆเป็นเพื่อนเขาหน่อยค่ะ 우리 모두가 함께 하는 것, 이 잘하는 것도 중요하지만 우리 모두 다 함께 하는 것, 그것이 더 중요할 겁니다. การจะทำให้ดีก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะแต่การทำร่วมกันนั้นสำคัญกว่าค่ะ 또 이번 지난주에 우돈타니에서 하나님의 말씀이 전해졌습니다. ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการไปประกาศข่าวประเสริฐที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ 그곳에 가서 함께 일하고 봉사하고 또 힘있게 복음 전하신 분들이 계시죠. ก็จะมีทั้งคนที่ไปร่วมทำงานร่วมรับใช้กันที่นั่นค่ะ 수고하셨습니다. อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากค่ะ 또 이곳에 남아서 이 교회를 돌아보고 또 새로 오신 분들을 맞이해 주시고 또 이 자리에서 교회를 지키신 형제 자매님들도 계십니다. ก็มีพี่น้องหลายคนนะคะที่ไปร่วมรับใช้ที่คริสตจักรคอยดูแลต้อนรับคนที่มาเข้าร่วมฟังสัมมนาค่ะ 이곳에서요. 세미나 가지 않고 이곳에 남아서 방콕 교회를 돌아보신 분들도 계시죠. แล้วก็มีคนที่ไม่ได้ไปเข้าร่วมนะคะแต่ก็คอยดูแลคริสตจักรอยู่ที่กรุงเทพค่ะ 거기도 수고 많으셨습니다. พี่น้องเหล่านั้นก็อยากจะบอกว่าขอบคุณเหมือนกันค่ะ 드림자매님 조금 이렇게 마이크를 조금 내려볼까요? 이렇게 다녀오시고 또 봉사하시느라고요. 이렇게 또 건강이 아직 회복되시지 못하신 분들도 계신 것 같아요. ก็สำหรับคนที่เดินทางใช่ไหมคะก็สุขภาพร่างกายอาจจะยังกลับมาไม่คงที่ค่ะ 빨리 회복하시기를 바랍니다. ก็หวังว่าสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงในเร็ววันค่ะ 저도 감기에 걸려가지고요. 지금 이렇게 목이 좀 좋지 않은데 오늘 말씀 들으실 때 이렇게 좀 양해의 말씀드리고 또 죄송한 마음입니다. ก็โดยส่วนตัวอาจารย์นะคะก็เป็นหวัดนะคะก็เวลาฟังเทศนาอาจจะมีติดขัดไปบ้างก็ขอทุกคนเข้าใจด้วยค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงสร้างโลกทั้งปวง 죄 많은 저희들을 죄에서 구원하여 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 그 크고 놀라우신 은혜를 인하여 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยเราคนบาปให้รอดพ้นจากบาปและทรงรับเราเป็นบุตรของพระเจ้า 또 지난주 수코타이와 우돈타니에서 하나님의 사랑을 전할 수 있도록 하여 주신 것 감사합니다. และขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้เราได้ไปประกาศความรักของพระองค์ทั้งที่อุดรธานีและสุโขทัย 말씀을 들은 많은 분들이 거듭나고 하나님의 자녀가 되었을 줄 압니다. เรารู้ว่ามีคนที่ได้บังเกิดใหม่และได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว 그들이 주님 안에 온전히 성장해 가고 주님의 귀한 일꾼이 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาได้เติบโตขึ้นได้กลายมาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยเถิด 오늘 주님의 이름으로 거듭난 형제 자매님들 주님의 말씀 앞에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์วันนี้ได้มารวมอยู่ต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้าแล้ว 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시기를 기도합니다. ขอพระเจ้าทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของเราแต่ละคนด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 에베소서 4장 1절 말씀입니다. เอเฟซัสบทที่4ข้อที่1ค่ะ 에베소서 4장 1절 말씀입니다. เอเฟซัสบทที่4ข้อที่1ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิต
สมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น 우리가 함께 읽은 말씀에 이 부르심을 입은 부르심에 합당하게 행하여라고 말씀하고 계십니다. พระวจนะมีกล่าวไว้ว่าให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น 우리가 부르심을 입었다라고 말씀하고 계시죠. พระเจ้ากำลังบอกไว้ว่าเราได้รับการทรงเรียกค่ะ 사람은 평생 살아가면서 이 하나님으로부터 3번의 부르심을 받습니다. คนเราตลอดชีวิตนั้นนะคะจะได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า3รูปแบบค่ะ 예, 첫 번째는요, 이 구원으로의 부르심, 바로 우리를 구원하시기 위해서 하나님이 부르시는 것입니다. ประการแรกนะคะคือการทรงเรียกสู่ความรอดค่ะ 그리고 이 두 번째는 바로 동역자 사명과 사역으로의 부르심입니다. ส่วนการทรงเรียกรูปแบบที่2นะคะคือการทรงเรียกสู่พันธกิจและหน้าที่รับใช้ค่ะ 그리고 세 번째는요, 바로 이 하늘로의 부르심 소천이라고도 부르시죠. 바로 하늘나라의 부르심 영원한 영광으로의 초대입니다. ส่วนการทรงเรียกที่3นะคะคือการทรงเรียกสู่แผ่นดินของพระเจ้าค่ะ 이 두 번째 그리고 이 세 번째 부르심을 입은 사람들은요, 반드시 하나님을 향한 확실한 믿음을 소유하고 있는 자여야만 합니다. ก่อนที่จะได้รับการทรงเรียกครั้งที่2และครั้งที่3นะคะจะต้องได้รับการทรงเรียกสู่ความรอดจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อที่มั่นคงและได้รับความรอดอย่างแท้จริงก่อนค่ะ 바로 구원받은 그리스도인이어야만 하는 겁니다. การจะได้รับการทรงเรียกครั้งที่2และครั้งที่3ได้จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับความรอดและเป็นคริสเตียนก่อนค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 구원으로의 부르심. การทรงเรียกสู่ความรอด 두 번째 사명과 사역으로의 부르심. การทรงเรียกสู่พันธกิจและหน้าที่รับใช้ 세 번째 하나님 나라로의 부르심. การทรงเรียกสู่แผ่นดินของพระเจ้า 이 사명과 사역으로의 부르심은 또한 직분으로의 부르심이라고 할 수도 있습니다. การทรงเรียกสู่พันธกิจนะคะคือการทรงเรียกให้มีหน้าที่รับใช้พระเจ้าค่ะ 이 첫 번째 부르심을 받아야 두 번째 부르심을 받을 수 있고 첫 번째 부르심을 받아야 세 번째 부르심을 받을 수 있죠. จะต้องได้รับการทรงเรียกครั้งที่1ก่อนถึงจะได้รับการทรงเรียกครั้งที่2และครั้งที่3ได้ค่ะ 이 첫 번째 부르심을 받지 못했는데 이 교회당에서 일을 한다고 해서 하나님께 드려지는 일을 하는 것은 아닙니다. ถ้ายังไม่ได้รับการทรงเรียกครั้งที่1นะคะจะไม่สามารถได้รับการทรงเรียกครั้งที่2และครั้งที่3เพื่อรับใช้งานของพระเจ้าได้ค่ะ 이 구원을 받아야 하나님의 일에 쓰임 받을 수 있는 거예요. จะต้องได้รับความรอดก่อนถึงจะได้ถูกใช้จากพระเจ้าได้ค่ะ 구원을 받아야 천국으로의 부르심 하나님 나라로 갈 수 있는 겁니다. จะต้องได้รับความรอดก่อนถึงจะได้รับการทรงเรียกไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้ค่ะ 이 그리스도인은요, 하나님의 부르심에 합당하게 응답함으로 하나님께서 우리를 부르신 목적에 부합되는 삶을 살아가야 됩니다. ผู้ที่ได้รับการทรงเรียกให้มาเป็นคริสเตียนนะคะจะต้องดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับการเป็นคริสเตียนค่ะ 이 1번, 2번, 3번 이 세 가지 부르심 중에서 이 세 번째 부르심은 우리가 어떻게 할 수 없죠? 하나님이 부르시면 하나님 앞으로 가야 됩니다. การทรงเรียกครั้งที่3เนี่ยค่ะเราไม่สามารถต่อต้านหรือทำอะไรได้ ถ้าพระเจ้าทรงเรียกเราก็ต้องไปค่ะ 그런데 첫 번째 부르심과 두 번째 부르심은요, 이 사람이 거절할 수도 있습니다. แต่การทรงเรียกครั้งที่1และครั้งที่2เนี่ยค่ะมนุษย์สามารถปฏิเสธพระองค์ได้ค่ะ 첫 번째 부르심을 거절하면 그 사람은요, 하나님의 자녀가 되지 못하고 결국은 지옥 가는 영혼이 되는 거죠. ถ้ามนุษย์ปฏิเสธการทรงเรียกครั้งที่1ของพระเจ้าก็จะไม่สามารถเป็นบุตรของพระเจ้าได้ และก็ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์ค่ะ 구원을 받았는데 그 다음에 하나님은 두 번째 부르심으로 초대를 합니다. 이 두 번째 부르심을 거절하면 하나님의 귀한 일에 동참할 수 없는 겁니다. ส่วนประการที่2นะคะได้รับความรอดแล้วและพระเจ้าทรงเรียกใช้ในครั้งที่2
ถ้าหากมนุษย์ปฏิเสธก็จะไม่สามารถมีส่วนร่วมในการงานที่สำคัญของพระเจ้าได้ค่ะ 여러분 구원받은 그리스도인은요 하나님의 부르심에 합당하게 응답해야 됩니다. ทุกคนคะเราจะต้องตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างเหมาะสมค่ะ 이게 무슨 말입니까? คือกำลังหมายความว่าอะไรคะ 구원받은 사람은 또 하나의 하나님의 부르심, 일꾼으로의 부르심에 또 순종하는 것 그것이 올바른 응답이라는 겁니다. เพราะว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกนะคะเราจะต้องเชื่อฟังนี่คือการตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างถูกต้องค่ะ 하나님께서 우리를 부르셨습니다. พระเจ้านะคะก็ทรงเรียกเราเช่นกันค่ะ 우리를 구원하셨어요. ทรงเรียกเราสู่ความรอดค่ะ 왜 부르셨을까? และพระเจ้าทำไมถึงทรงเรียกเราคะ 우리를 통해서 하실 일이 있기 때문에 우리를 사용하시고자 우리를 부르신 것입니다. เพราะว่ามีการงานที่พระเจ้าจะทรงใช้เราค่ะ 바로 하나님의 일꾼으로 부르신 겁니다. พระเจ้าทรงเรียกเราให้มาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ 하나님은 교회 가운데 우리를 여러 가지 역할로 우리를 하나님의 일꾼으로 부르신 것입니다. พระเจ้านะคะทรงเรียกเรานะคะให้มาเป็นผู้รับใช้ในหลากหลายหน้าที่ในคริสตจักรค่ะ 에베소서 4장 11절입니다. เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 11 ค่ะ 제가 읽어드립니다. เดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ 그가 혹은 사도로 혹은 선지자로 혹은 복음 전하는 자로 혹은 목사와 교사로 주셨으니 และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ 여러분 다윗은요 이 하나님의 일꾼이었습니다. โทษค่ะกษัตริย์ดาวิดเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ 바로 하나님의 종이라고 부르셨고 또 하나님의 일꾼이었던 겁니다. พระเจ้านะคะทรงเรียกดาวิดว่าเป็นผู้รับใช้ของเรา ดาวิดเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ 하나님은 내 종 다윗이라고 부르고 계시죠? พระเจ้าทรงเรียกดาวิดว่าดาวิดผู้รับใช้ของเรา 그런데 보면 내가 내 종 다윗을 찾았다라고 말씀하고 계십니다. และพระเจ้าตรัสไว้ว่าเราได้พบ 하나님은 내가 찾았다라고 말씀하고 계십니다. พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงค้นพบเราค่ะ 하나님은요, 이 찾고 찾으시는 분이십니다. พระเจ้าเป็นผู้ค้นหาเราค่ะ 우리가 구원받기 전에는 이 구원받을 사람 죄인을 찾고 찾는 일을 행하셨죠. ในตอนที่เราเป็นคนบาปนะคะ พระเจ้าทรงแสวงหาและได้พบเราคนบาปค่ะ 또한 우리가 구원받은 후에는 하나님의 일을 위해서 일꾼을 찾고 찾으시는 일을 하시는 겁니다. และหลังจากเราได้รับความรอดแล้วพระเจ้าทรงแสวงหาให้เราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ 이 방주를 짓고 인류를 구원하시기 위해서 하나님은 노아를 찾아내셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงค้นพบโนอาห์ให้โนอาห์มาสร้างเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการพิพากษาด้วยน้ำท่วมค่ะ 출애굽을 위해서 하나님은요 모세를 찾아내셨습니다. พระเจ้าได้ทรงค้นหาโมเสสให้มาเป็นผู้นำอพยพออกจากอียิปต์ค่ะ 이스라엘을 통일케 하고 나라를 세우기 위해서 하나님께서는 다윗을 찾아내신 거예요. พระเจ้าทรงได้ค้นพบดาวิดให้ดาวิดนะคะมาเป็นผู้นำให้อิสราเอลกลายมาเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 우리 시대 이곳 태국에서 하나님은 일꾼을 찾고 계십니다. ในยุคสมัยปัจจุบันของเรานะคะ พระเจ้าก็ทรงค้นหาเราให้เรามาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ 주님 오실 때가 너무나 가까운 이때에 하나님께서는요 이곳에 이뤄진 영혼들을 구하고 교회를 세우기 위해서 일꾼을 찾고 계시는 겁니다. ในยุคของเรานะคะ พระเจ้าทรงค้นหาคนบาปให้พวกเขาได้รับความรอดและกลายมาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ 여러분 왜 하나님이 나를 먼저 부르셨습니까? ทุกคนคะทำไมพระเจ้าถึงทรงเรียกเราแต่ละคนก่อนคะ 하나님이 모세를 부르셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกโมเสสค่ะ 왜 부르셨어요? ทำไมถึงเรียกคะ 이스라엘을 애굽에서 건져내라고. เรียกเพื่อให้ช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ค่ะ 하나님께서 노아를 부르셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกโนอาห์ค่ะ 왜요? ทำไมถึงเรียกคะ 물로 심판받을 이 세상, 죄 많은 세상에서 사람들을 건져내라고요. เ
เรียกเพื่อให้ทุกคนนะคะมาขึ้นเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการพิพากษาด้วยน้ำท่วมค่ะ 하나님께서요, 예수님께서 12 제자를 불러내었습니다. พระเยซูนะคะทรงเรียกสาวกทั้ง 12 คนของพระองค์ค่ะ 왜 불러냈습니까? ทำไมถึงเรียกคะ 이 땅에 교회를 하나님의 교회를 세우라고요. เรียกเพื่อให้มาก่อร่างสร้างคริสตจักรของพระเจ้าค่ะ 예수님께서 하나님께서 나를 부르셨습니다. พระเจ้าพระเยซูก็ทรงเรียกเราเช่นกันค่ะ 왜 부르셨습니까? ทำไมถึงเรียกคะ 왜 우리 가족 중에 나를 먼저 부르셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงทรงเรียกเราก่อนบรรดาครอบครัวก่อนบรรดาครอบครัวของเราค่ะ 왜 우리 학교에 있는 사람들 중에 나를 먼저 부르셨을까요? ทำไมพระเจ้าจึงทรงเรียกเราก่อนบรรดาคนทั้งโรงเรียนค่ะ 왜 우리 회사에서 먼저 부르셨을까요? ทำไมพระเจ้าจึงทรงเรียกเราก่อนในบรรดาคนทั้งบริษัทค่ะ 그냥 행복하게 이제 천국 가니까 아무 걱정 없이 살아라. 그것만을 위해서 부르신 거는 아닐 겁니다. ทรงเรียกมาเพื่อให้มีความสุขเพื่อให้ได้ขึ้นสวรรค์อย่างสบายใจ พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเพื่อเหตุผลนี้เท่านั้นค่ะ 우리에게 할 일이 있기 때문에 부르신 거죠. เพราะว่าพระเจ้ามีการงานให้เราทำพระเจ้าจึงทรงเรียกเราค่ะ 에베소서 4장 1절 너희가 부르심을 입은 부름에 합당하게 행하여라고 말씀하십니다. เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 1 พระเจ้าตรัสไว้ว่า ขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น 합당하게 행한다는 것은요, 하나님의 부르심에 마땅한 응답, 당연한 보답을 해야 한다는 것입니다. การที่บอกว่าให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกก็คือให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นคริสเตียนค่ะ 하나님께서는 나를 구원으로 부르신 하나님께서는 또한 나를 하나님의 일 가운데로 부르시는 겁니다. พระเจ้าทรงเรียกฉันผู้เป็นประชากรของพระองค์และผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว 모세를 부르신 것처럼요. เหมือนกับที่พระเจ้าทรงเรียกโมเสสค่ะ 엘리야를 부르신 것처럼요. เหมือนกับที่ทรงเรียกเอลียาค่ะ 엘리사를 부르신 것처럼요. เหมือนที่ทรงเรียกเอลีชาค่ะ 12 제자를 부르신 것처럼 하나님께서는 오늘 나를 하나님의 일 가운데로 부르시는 겁니다. เหมือนกับที่ทรงเรียกบรรดาผู้เผยพระชนะ วันนี้พระเจ้าเองก็ทรงเรียกฉันให้เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นกันค่ะ 이 소명 하나님의 부르심이죠. 영어로는 콜링이라고 합니다. การทรงเรียกของพระเจ้านะคะในภาษาอังกฤษจะบอกไว้ว่า calling ค่ะ 이 콜링이라는 말, 이 소명이라는 말은요, 천직, 바로 하나님이 맡기신 일이다, 하나님이 주신 일이다, 이런 뜻이 있는 겁니다. ถ้าดูในพจนานุกรมภาษาอังกฤษคำว่า calling หมายถึงหน้าที่ที่ได้รับการทรงเรียกจากสวรรค์ และคำว่าพันธกิจหมายถึงงานที่พระเจ้าประทานให้ค่ะ 하나님이 부르셨다, 하나님이 맡기신 일이다, 하나님이 주신 일이다, 이런 뜻이에요. คือการทรงเรียกจากพระเจ้าเป็นการทรงเรียกให้มาทำพันธกิจที่พระเจ้าประทานให้ค่ะ 하나님께서 12 제자를 부르시고 모세를 부르시고 노아를 부르셨을 때 그냥 부르신 게 아니라 그들에게 맡기실 일이 있었다는 것입니다. เมื่อพระเยซูทรงเรียกสาวกทั้ง 12 คน เมื่อพระเจ้าทรงเรียกโมเสสและเมื่อพระองค์ทรงเรียกบรรดาผู้เผยพระชนะนั้น พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเฉยๆแต่พระองค์ทรงมีงานที่จะมอบหมายให้พวกเขาทำค่ะ 네, 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดตามนะคะ 하나님께서 부르셨는데 이유 없이 부르시진 않았을 거잖아요. เมื่อพระเจ้าทรงเรียกย่อมมีเหตุผลในการทรงเรียกนั้นอย่างแน่นอนค่ะ 이 교장 선생님이 부르셨습니다. ยกตัวอย่างเช่น ผู้อำนวยการโรงเรียนเรียกเราเข้าไปกระทันหัน 네, ค่ะ 그래서 갔습니다. เราก็เลยไปหาค่ะ 교장 선생님 부르셨어요. แล้วเราก็ถามผู้อำนวยการโรงเรียนว่าเรียกฉันมาเหรอคะ 왜 부르셨어요? ทำไมถึงเรียกมาคะ 그냥 이유 없이 라고 대답할 교장 선생님은 없으시겠죠? ถ้าท่านตอบว่าแค่เหงาเลยเรียกมาเฉยๆจะเป็นไปได้ไหมคะ 여러분 교장 선생님이 부르셨다면은요 무엇인가 이유가 있어서 부르신 겁니다. แน่นอนว่าต้องมีบางอย่างจะพูดหรือไม่ก็มีงานที่จะมอบหมายให้ทำอย่างแน่นอนค่ะ
분명히 이유가 있고 또 해야 될 일이 있기 때문에 부른 거지 않겠어요? ท่านเรียกมาเพราะว่ามีบางอย่างที่จะพูดและมีงานที่จะมอบหมายให้ทำอย่างแน่นอนค่ะ 예, 하나님께서 우리를 부르셨을 때 우리를 부르신 이유가 있다는 겁니다. ที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั้นก็เพราะพระองค์ทรงมีงานที่ต้องการมอบหมายให้แก่เราเช่นกันค่ะ 우리가 좀 전에 읽었던 에베소서 4장 11절 말씀입니다. เอเฟซัสบทที่4ข้อที่11ค่ะ 그가 혹은 사도로 혹은 선지자로 혹은 복음 전하는 자로 혹은 목사와 교사로 주셨으니 예, 하나님께서요 부르시고 일들을 나눠 주셨습니다. และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยวจนะบางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ค่ะ 예, 하나님 부르시면은 그냥 형제 자매로 다 똑같이 두시지 어떤 사람은 사도로 어떤 사람은 목사로 어떤 사람은 교사로 왜 이렇게 하셨을까 궁금하잖아요. เราก็อาจจะมีความสงสัยได้นะคะว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงเรียกให้เรามาเป็นพี่น้องมีฐานะเดียวกันทั้งหมดแต่ทำไมบางคนได้เป็นอัครทูตบางคนได้เป็นผู้เผยพระวจนะบางคนได้เป็นศิษยาภิบาลทำไมบางคนได้เป็นอาจารย์ 물론 우린 모두 다 형제 자매인 것은 분명하죠. จริงๆแล้วพวกเราเป็นพี่น้องเหมือนกันหมดค่ะ 그런데 이렇게 하시는 이유가 12절에 나옵니다. แต่เหตุผลที่พระเจ้าแบ่งหน้าที่แบบนั้นอยู่ในเอเฟซัสบทที่4ข้อที่12ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะเพื่อเตรียมทันมิกชนสำหรับการปรนนิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ 바로 우리를 부르신 이유는 하나님의 교회를 세우려 하심인 겁니다. เหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้มีหน้าที่ต่างๆนะคะก็เพื่อการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ค่ะ 여러분 그리스도의 몸을 세우려 하심이라라고 돼 있는데 그리스도의 몸이 무엇입니까? มีบอกไว้ว่าการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์พระกายของพระคริสต์คือใครคะ 무엇입니까? 아라이카. คืออะไรคะ 그리스도의 몸이 뭐예요? พระกายของพระคริสต์คืออะไรคะ 크리스타자. คริสตจักรค่ะ 바로 우리를 부르셔서 우리를 통해서 하고자 하시는 일이 바로 이 교회를 세우시기 위함인 겁니다. การที่พระเจ้าทรงเรียกเรานะคะก็เพื่อให้เสริมสร้างคริสตจักรของพระองค์ค่ะ 우리 중에 누구는 청소들 하죠? พวกเราบางคนนะคะก็มีหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ 어떤 사람은 하나님의 말씀을 전하죠? บางคนก็ทำหน้าที่ประกาศพระชนะของพระเจ้าค่ะ 어떤 사람은 하나님의 말씀을 통역합니다. บางคนก็ทำหน้าที่แปลพระชนะของพระเจ้าค่ะ 어떤 사람은 피아노를 치죠. บางคนก็เล่นเปียโนค่ะ 어떤 사람은 방송을 준비합니다. บางคนก็เตรียมตัวสำหรับห้องออกอากาศค่ะ 여러분 이렇게 우리가 일을 나누어서 하는 이유가 무엇입니까? ทุกคนคิดว่าการที่เราแบ่งหน้าที่กันแบบนี้เป็นเพราะเหตุผลอะไรคะ 바로 교회를 세우려 하심입니다. เพื่อที่จะเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 자 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 그리스도의 몸을 세우려 하심이라. การเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ 간슴상 프라카이 콩 프라크릿. การเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ 바로 하나님이 교회를 세우시기 위해서 나를 쓰시겠다 하고 부르시는 거예요. พระเจ้าทรงเรียกมาเพื่อเสริมสร้างคริสตจักรและเพื่อทรงใช้เราค่ะ 누구는 찬양을 인도함으로 이 교회를 세우는 일에 동참하죠. การเป็นผู้นำร้องเพลงสรรเสริญนะคะก็มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 또 어떤 분들은요 암송을 함으로 또 이 교회를 세우는 일에 동참하는 겁니다. บางคนเป็นผู้นำท่องจำนะคะก็เป็นผู้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 그런데 우리가요 그 일에 함께 참여하지 못하면 이 교회가 온전한 모습이 이루어지지 못하잖아요. ถ้าไม่มีการส่วนร่วมแบบนี้นะคะคริสตจักรก็ไม่มีทางสมบูรณ์ค่ะ 하나님의 일에 충성되이 행하지 못하면 이 하나님의 일이요 이 온전히 행해져 나가지 못할 수도 있잖아요. และถ้าไม่มีความสัตย์ซื่อในการงานของพระเจ้านะคะคริสตจักรก็ไม่มีวันถูกเสริมสร้างขึ้นค่ะ 여러분 우리는 그냥 노래 부르는 게 아닙니다. โทษนะคะการร้องเพลงสรรเสริญไม่ใช่แค่การร้องเพลงค่ะ 우리는 그냥 노래를 부르고 암송을 하는 것이 아닙니다. เราไม่ได้การร้องเพลงสรรเสริญและการท่องจำไม่ใช่แค่ท่องจำเฉยๆและไม่ใช่แค่การร้องเพลงค่ะ 하나님이 맡기신 일을 하는 거예요. นี่เป็นงานที่พระเจ้าทรงฝากให้เราทำค่ะ 하나님의 일을 하는 겁니다. เราทำงานของพระเจ้าอยู่ค่ะ 여러분
우리 회사 사장님이 일 시키시면 하고 싶으면 하고 안 하고 싶으면 안 해도 되나요? ทุกคนคะถ้าเจ้านายบริษัทสั่งงานเราเนี่ยค่ะเราไม่อยากทำก็ไม่ทำเราอยากทำก็ทำแบบนี้หรือเปล่าคะ 그래도 되나요? ทำแบบนั้นได้ไหมคะ 그러면 이 우리 왕이 내일 만나자. 우리 콤씨 내일 만납시다. 싫어요. 그럴 수 있나요? คือถ้ากษัตริย์ประเทศไทยเราอะค่ะมาเรียกพี่น้องคมให้ไปพบเนี่ยค่ะพี่คมบอกว่าไม่เอาไม่อยากไปอย่างนี้ได้ไหมคะ 가야 되겠죠. ต้องไปใช่ไหมคะ 여러분, 우리 사장님이나 왕보다 더 높으신 분이 누굽니까? เจ้านายบริษัทเรากับกษัตริย์เนี่ยใครสูงส่งกว่ากันคะ 하나님이시잖아요. พระเจ้าค่ะ 하나님이시잖아요. พระเจ้าสูงส่งกว่าใครคะ 여러분, 하나님이 나에게 맡겨주신 일은요, 그 어떤 일보다 더 귀한 일, 값진 일임이 틀림없는 겁니다. งานที่พระเจ้าทรงฝากให้เราทำค่ะเป็นงานที่มีคุณค่ามากที่สุดค่ะ 예수님께서 이 땅에 오셔서 하셨던 일, 가장 중요한 일이 무엇입니까? ทุกคนคะงานที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูเสด็จลงมาทำบนโลกใบนี้คืออะไรทุกคนรู้ไหมคะ 첫 번째는 온 인류의 죄를 대속하여서 바로 그 구원받지 못한 사람들, 지옥 가는 사람들을 구원하는 일이셨죠. งานแรกคืองานที่พระเจ้านะคะทรงไถ่บาปให้กับมนุษย์ทั้งปวงค่ะ 두 번째 일은 무엇이었습니까? และงานที่สองคืออะไรคะ 교회를 세우기 위해서 바로 자신의 제자들을 훈련시키고 양육하신 일입니다. คือการเลี้ยงดูฝึกฝนบรรดาสาวกของพระองค์ให้ไปทำงาน เสริมสร้างคริสตจักรต่อจากพระองค์ค่ะ 이 두 가지 일은요, 이 교회의 중요한 사명이기도 한 겁니다. สองหน้าที่นี้นะคะเป็นหน้าที่สำคัญในคริสตจักรค่ะ 바로 살리고 이뤄진 영혼을 살리고 구원하고 그 다음에 세우고 살리고 세우고 이 형제 자매들이 성장하도록 세우는 일, 이 두 가지 일이 교회의 중요한 두 가지 사명인 겁니다. ภารกิจหน้าที่สำคัญในคริสตจักรนะคะมีสองอย่างคือการช่วยดวงจิตวิญญาณที่หลงหายให้รอด และเสริมสร้างคริสตจักรให้เติบโตขึ้นค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 살리고 ช่วยชีวิต 세우고 เสริมสร้าง 살리고 세우고 ช่วยชีวิตเสริมสร้าง 이것이요 교회의 중요한 사명입니다. นี่เป็นพันธกิจที่สำคัญของคริสตจักรค่ะ 왜 이 일을 합니까? ทำไมถึงต้องทำพันธกิจนี้คะ 하나님을 사랑하기 때문에 할 수 있는 거예요. เราสามารถทำได้เพราะรักพระเจ้าค่ะ 이 엄마는요, 가족들이 다 잠자고 있을 때 먼저 일어나서 음식 준비를 합니다. ครอบครัวหนึ่งนะคะคือนอนหลับกันหมดแต่มีแม่นะคะที่ตื่นแต่เช้ามาเตรียมอาหารให้ค่ะ 엄마는 아침에 잠이 없어서 먼저 일어나는 걸까요? 아침에 잠자고 싶지 않아서 먼저 잠에서 깨는 걸까요? ที่แม่ตื่นมาตอนเช้าเป็นเพราะว่านอนไม่หลับเลยตื่นขึ้นมาหรือเปล่าคะ 그래서 밥하는 게 취미여서 식사 준비하는 걸까요? และการทำอาหารเนี่ยเป็นงานอดิเรกที่น่าสนุกแม่เลยตื่นขึ้นมาทำหรือเปล่าคะ 왜 하는 걸까요? ทำไมถึงทำคะ 가족을 사랑하기 때문입니다. เพราะรักครอบครัวค่ะ 가족을 사랑하는 가족을 위해서 가족보다 먼저 일어나고 식사 준비하는 것이 힘들고 어렵지만 가족을 사랑하기 때문에 그 일이 기쁘고 행복한 일이 되는 겁니다. การตื่นก่อนครอบครัวและการทำอาหารนะคะเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากแล้วก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยยากค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะรักครอบครัวจึงสามารถที่จะทำได้ค่ะ 가족이 아니라면 그 모습은 어떤 모습이겠어요? แต่ถ้าไม่ใช่ครอบครัวจะกลายเป็นแบบไหนคะ 와, 돈도 안 받고 저런 일을 하다니. เงินก็ไม่ได้แต่ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย 저 엄마는 지금 착취. 저 엄마는 지금 노예처럼 빼앗기고 있어. 저 엄마는 지금 굉장히 억울한 일을 당하고 있어. 이렇게 보일 겁니다. ถ้าคิดแบบนี้นะคะก็จะคิดว่าเราเป็นเหมือนกับทาสแล้วก็ทำงานด้วยความจำใจและฝืนใจอยู่ค่ะ 그 시각은
가족이 아닌 사람의 시각이에요. ความเข้าใจแบบนั้นนะคะ เป็นความเข้าใจที่ว่าเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันค่ะ 근데 가족은 어떻게 봅니까? แต่ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยจะคิดอย่างไรคะ 엄마는 사랑하는 가족을 위해서 하는 그 일 가운데 기쁨과 행복함을 느낍니다. เราทำด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่เราจะรู้สึกได้ถึงความยินดีและความรักค่ะ 자식은 어머니의 그 헌신을 통해서 건강하게 자라갑니다. ส่วนแม่ที่มีความเสียสละแบบนั้นนะคะ ลูกก็จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงค่ะ 남편은 아내의 그 수고에 감사하고 그 수고에 너무나 큰 기쁨을 또 가지게 되는 거예요. ส่วนสามีนะคะก็จะมีความขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ 여러분 남처럼 엄마가 내 밥만 해야지 힘들게 왜 자식 밥까지 해줘 왜 남편 밥까지 해줘 남편이 나 혼자 돈 벌어도 먹고 살기 힘든데 내가 왜 아내 거를 벌어 자식 거를 벌어 이게 더 행복할까요? คือถ้าคนเป็นแม่คิดว่าทำความสะอาดแค่ห้องฉันก็พอทำไมจะต้องทำกับข้าวให้ลูกให้สามีด้วย ส่วนสามีก็คิดว่าฉันทำงานหาเงินมาก็หาให้แค่ตัวเองไม่ต้องแบ่งปันให้กับครอบครัว จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขไหมคะ 여러분 교회는요 하나님을 아버지로 둔 가족입니다. คริสตจักรนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันโดยมีพระเจ้าพระบิดาเป็นบิดาของเราค่ะ 그리고 가족은 서로 사랑하고 또 사랑하는 자를 위해서 함께 수고할 때 더 큰 기쁨과 행복 가운데 살아가게 되는 거예요. เมื่อเราเหน็ดเหนื่อยร่วมกันนะคะ เราก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ 그 가운데 새로운 생명이 태어나고 그 사랑 가운데 그 생명이 온전히 자라가게 되는 겁니다. และผ่านครอบครัวที่มีความสุขนั้นนะคะ ก็จะมีดวงจิตวิญญาณเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เติบโตขึ้นไปอย่างแข็งแรงค่ะ 그래서요 교회의 사명 바로 살리고 세우는 일의 기본은 하나님을 사랑하는 것 사랑이 베이스가 돼야 되는 거예요. การที่จะทำหน้าที่ของในคริสตจักรได้นะคะ ทั้งการช่วยชีวิตคนและการเสริมสร้าง พื้นฐานจะต้องมีความรักต่อพระเจ้าก่อนค่ะ 거듭난 사람은 하나님의 사랑이 부음바 되었기 때문에 영혼이 태어나고 그 영혼을 세우는 일이 그 일에 참여하는 것이 감사가 됩니다. ผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่โดยพระโลหิตของพระเยซูและได้รับความรักของพระเจ้านะคะ เมื่อทำงานของพระเจ้าก็จะมีความสุขค่ะ 거듭나지 않은 사람 눈에는요 왜 이렇게 힘든 일을 내가 같이 해야 돼? 왜 내가 이런 일을 함께 해야 돼? 이렇게 생각하게 되는 ส่วน 겁니다. คนที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่นะคะ เมื่อทำงานที่เหน็ดเหนื่อยแบบนี้ก็จะมีความคิดว่าทำไมฉันจะต้องมาทำงานที่เหนื่อยแบบนี้ทำไมฉันจะต้องทำงานนี้ทำงานนั้นด้วย 이 예수님께서 세우신 교회는요 가장 큰 사명 두 가지는 바로 살리고 세우는 일입니다. พันธกิจในคริสตจักรนะคะที่สำคัญสองอย่างคือการช่วยชีวิตและการเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 근데 이 두 가지 사명, 이 일을 행할 수 있는 더 기본적인 것은 바로 사랑인 거예요. และพื้นฐานที่จะทำให้ทำพันธกิจสองอย่างนี้ได้คือความรักค่ะ 하나님의 나를 향하신 그 사랑을 참으로 깨달은 자들이 교회의 사명에 함께해 나가는 것이 기쁨이 되는 겁니다. คนที่ตระหนักรู้ถึงความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ จะร่วมทำพันธกิจในคริสตจักรได้อย่างมีความสุขค่ะ 요한계시록 보겠습니다. เราจะไปดูที่วิวรณ์ค่ะ 요한계시록 1장 20절입니다. วิวรณ์บทที่1ข้อที่20ค่ะ 요한계시록 1장 20절 วิวรณ์บทที่1ข้อที่20ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ส่วนความล้ำลึกของดาวทั้ง7ดวง ซึ่งเจ้าเห็นในมือขวาของเรา และของคันประทีปทองคำทั้ง7นั้น ดาว7ดวงก็คือบรรดาทูตสวรรค์ของคริสตจักรทั้ง7และคันประทีป7คันนั้นก็คือคริสตจักรทั้ง7 예수님의 모습이 일곱 금초대를 다니시는 분으로 일곱 금초대 사이를 다니시는 분으로 묘사되어 있습니다. พระลักษณะของพระเยซูถูกพรรณนาว่าเป็นผู้ที่ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคันประทีปทองคำทั้ง7ค่ะ 여기 보니까 일곱 촛대는 일곱 교회라고 나오죠? ตรงนี้มีคำว่าคันประทีปทองคำทั้ง7และคริสตจักรทั้ง7ค่ะ 바로 촛대는 이 교회를 나타내고 있습니다.
คันประทีปทองคำทั้ง 7 นั้นหมายถึงคริสตจักรค่ะ 그런데 이 촛대가요. 재료가 뭡니까? 어떤 성분으로 돼 있어요? แต่คันประทีปนี้ค่ะ เป็นวัสดุอะไรคะ 금이죠. ทองคำค่ะ 텅캄으로 되어 있습니다. คันประทีปเป็นทองคำค่ะ 이 금은 가치 있고 귀한 것입니다. ทองคำนะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและล้ำค่าค่ะ 예, 하나님이 보시기에 교회는요 가치 있고 귀한 곳입니다. ในสายพระเนตรของพระเจ้าคริสตจักรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและล้ำค่ายิ่งค่ะ 하나님께서 가치 있고 귀한 7교회 사이를 다니시는데 그 손에 7별을 잡고 계시죠? พระเจ้านะคะทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคริสตจักรทั้ง 7 ผู้ที่มีคุณค่าและล้ำค่ายิ่งค่ะ 7별은 7교회의 사자요라고 되어 있습니다. และมีกล่าวไว้ว่า ดาวทั้ง 7 ดวงซึ่งเจ้าเห็นในมือขวาของเรา 별은 곧 사자 일꾼을 뜻하는 겁니다. ทูตสวรรค์หมายถึงผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ 하나님께서 예수님께서 자신의 교회를 돌아보시는데 그 돌아보시는 일을 일꾼 그 일꾼을 잡으시고 역사하고 계시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงงานผ่านคริสตจักรทั้ง 7 และเรานะคะอยู่ในมือขวาของพระองค์ค่ะ 먼저 죄인을 불러서 구원받게 하시죠. คือเรานะคะได้รับความรอดจากบาปก่อนค่ะ 그리고 그 사람이 하나님의 일꾼으로 합당하게 성장하게 성장시키시는 겁니다. และพระเจ้านะคะยังทรงคอยปกป้องให้เราเติบโตขึ้นในคริสตจักรด้วยค่ะ 그리고 하나님의 뜻대로 또 하나님의 일을 하기에 이 올바르게 성장한 사람들, 그 충성된 사람들에게 하나님의 일을 맡기시는 거예요. คนที่ซื่อสัตย์และเติบโตอย่างสมบูรณ์แล้ว พระเจ้าจะทรงมอบหมายงานตำแหน่งหน้าที่ให้เราค่ะ 여러분 하나님이 일꾼들을 부르실 때요 아무나 부르셨던 게 아닙니다. แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกใครก็ได้มาทำงานของพระองค์นะคะ 일꾼들을 부르실 때는요 이 세상에서도 자기 일에 충실한 자들 이렇게 충성된 자들을 부르셨습니다. เมื่อพระเจ้าทรงเรียกผู้รับใช้พระองค์มักทรงเลือกผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนในโลกนี้อยู่แล้วค่ะ 할 일이 없어서 부르시는 게 아니에요. ไม่มีใครถูกเรียกให้เป็นผู้รับใช้เพียงเพราะไม่มีอะไรทำค่ะ 세상에서 할 일이 없으니까 교회에서라도 일해라 이렇게 부르시는 게 아닙니다. เพราะไม่มีอะไรทำในโลกก็มาทำงานของพระเจ้าซะไม่ได้เรียกแบบนี้ค่ะ 이 세상 일에 바쁜 가운데서도 하나님의 일에 참여하고 또 그 일에 충성되이 행하는 자들을 하나님께서 가까이 부르시고 하나님의 일을 맡겨주시는 겁니다. พระองค์ทรงเรียกผู้ที่แม้ชีวิตจะยุ่งอยู่แล้วแต่ยังยอมถวายตัวเองแด่พระเจ้าอย่างเต็มใจพระองค์ทรงมอบหมายพระราชกิจของพระองค์ให้แก่พวกเขาเพราะทรงทำงานและทรงทำงานร่วมกับพวกเขาค่ะ 부르시는 이유가 바로 일을 맡기시기 위해서 바로 사명을 맡기시기 위해서 부르시는 거라고 했죠. ที่พระองค์ทรงเรียกนะคะเพราะพระองค์มีงานที่จะมอบหมายให้ทำค่ะ 미션입니다. คือพันธกิจค่ะ 사명이죠. พันธกิจค่ะ 그런데 다른 의미로는 전도라는 뜻도 있습니다. หรือถ้าอีกความหมายหนึ่งก็คือการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 즉 부르심 콜링과 미션 사명은 연결되어 있습니다. ดังนั้นการทรงเรียกและพันธกิจจึงเชื่อมโยงกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ค่ะ 디도서 2장 14절입니다. ทิตัสบทที่2ข้อที่14ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการกระทำทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์จะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี 우리를 구원하신 이유가 이 말씀에 잘 나타나 있죠? พระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดพ้นเพราะอะไรมีเหตุผลอยู่ในนี้อย่างชัดเจนค่ะ 이제 불법에서 구원했으니까 이제 너를 깨끗하게 했으니까 걱정하지 말고 네 마음대로 살아라 이렇게 구원하신 게 아니죠. การที่พระเจ้าไถ่เราให้พ้นจากการกระทำทุกอย่างและเพื่อชำระให้เราบริสุทธิ์เนี่ยค่ะไม่ได้เป็นเพราะจะให้เราใช้ชีวิตอย่างตามใจตัวเองได้นะคะ 네 마음대로 살아라 이게 아니죠. พระเจ้าให้ความรอดเราไม่ใช่เพื่อให้เราใช้ชีวิตตามใจตัวเองค่ะ 왜 구원하셨어요? พระเจ้าช่วยเราให้รอดเพราะอะไรคะ 선한 일에 열심하는 친 백성이 되게 하려고
부르신 겁니다. พระเจ้าทรงเรียกเราเพื่อจะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดีค่ะ 선한 일에 열심하는 친 백성이 되게 하려고 부르신 거예요. พระเจ้าทรงเรียกเราเพื่อจะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดีค่ะ 여러분 선한 일이 뭡니까? ทุกคนคะการดีคืออะไรคะ 여러분 돈 버는 일 선한 일이죠. การทำการดีเนี่ยการหาเงิน 그런데 이 돈 버는 일과 생명을 살리는 일 어떤 일이 더 선합니까? การหาเงินกับการช่วยชีวิตจิตวิญญาณให้รอดอะไรสำคัญกว่ากันคะ 생명을 살리는 일이 더 귀하잖아요. การช่วยจิตวิญญาณให้รอดสำคัญกว่าค่ะ 그런데 육신의 생명을 살리는 일과 영혼의 생명을 살리는 일 어떤 일이 더 귀합니까? การช่วยเนื้อหนังให้รอดอยู่รอดปลอดภัยกับช่วยชีวิตจิตวิญญาณให้รอดงานไหนสำคัญกว่ากันคะ 여러분 어떤 일이 더 선해요? งานไหนเป็นการดีกว่ากันคะ 여러분 우리는요 이 육신이 죽어가는 사람들을 보면서 굶어 죽어가는 사람들을 보면서 우리는 마음 아파하고 눈물을 흘리잖아요. ตอนที่เราเห็นคนในโลกเนี่ยค่ะต้องตายไปแล้วก็อดอยากตายนะคะเราก็รู้สึกปวดหัวใจค่ะ 그 사람들을 도와주고 싶은 마음이 있죠. เรามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือเขาค่ะ 선한 일입니다. เป็นการดีค่ะ 그런데 지금 지옥 가고 있는 사람들 그 사람 겉모습은 육신은 건강해 보이지만 지금 지옥에 가고 있다니까요. แต่คนในโลกบางคนนะคะภายนอกดูสดใสดูแข็งแรงแต่จิตวิญญาณของเขากำลังจะไปนรกค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 그럼 더 선한 일이 무엇입니까? ถ้างั้นการดีกว่านั้นคืออะไรคะ 예수님은 겉은 멀쩡해 보이지만 지옥 가는 그 영혼을 보면서 예수님은 눈물을 흘리셨어요. พระเยซูนะคะทรงกันแสงเมื่อมองเห็นดวงจิตวิญญาณนะคะที่กำลังจะตกนรกค่ะ 우리는 굶는 사람을 보면서 눈물을 흘리잖아요. 우리는 아픈 사람을 보면서 눈물을 흘리잖아요. 예수님은 지옥 가는 사람을 보면서 눈물을 흘리셨어요. เราเนี่ยค่ะร้องไห้เมื่อมองเห็นคนเจ็บป่วย คนยากไร้คนที่ยากลำบาก แต่พระเยซูนะคะทรงมองเห็นดวงจิตวิญญาณที่กำลังตกนรกพระองค์จึงทรงกันแสงค่ะ 여러분 세상에 선한 일이 많습니다. ทุกคนคะบนโลกใบนี้มีการดีหลายอย่างค่ะ 가난한 사람들에게 이 물건을 나눠주고 돈을 나눠주는 거 선한 일입니다. การไปบริจาคเงินบริจาคของให้กับคนยากไร้เนี่ยค่ะก็เป็นการดีค่ะ 아픈 사람들 병원에 데려다 주는 거 선한 일이에요. การไปช่วยคนเจ็บป่วยให้ไปโรงพยาบาลได้ก็เป็นการดีค่ะ 근데 가장 선한 일이 무엇입니까? แต่การดีที่ดีที่สุดคืออะไรคะ 지옥 가는 영혼들에게 이 복음 전하는 거잖아요. การประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนที่เขากำลังจะตกนรกให้รอดค่ะ 디도서 2장 14절입니다. ทิตัสบทที่2ข้อที่14ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการกระทำทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี 여러분 우리가 이 일을 위해서요. 이 지난주에 우돈탄이 함께 갔던 거잖아요. เพื่อที่จะทำการดีนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ร่วมกันไปประกาศข่าวประเสริฐที่อุดรธานีค่ะ 돈 버는 일보다 영혼을 구하는 일이 더 귀하기 때문에 우리는 시간을 내서 그 자리에 갔습니다. การประกาศข่าวประเสริฐนั้นสำคัญกว่าการหาเงินเราจึงสละเวลาของเรานะคะ เพื่อไปประกาศข่าวประเสริฐที่นั่นค่ะ 고창 선교팀이 왔는데 1년 동안 먹고 싶은 거 안 먹고 사고 싶은 거 안 사고 그 돈을 모아서 여기 오신 거예요. ทีมคริสตจักรโคช่างนะคะใน1ปีเนี่ยเก็บรวบรวมเงินอะไรที่อยากกินก็พยายามที่จะไม่กินค่ะ 그것으로 비행기 표를 사고 เพื่อที่จะนำไปซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะ 새로 오시는 분들 선물을 사고요. เพื่อที่จะซื้อของขวัญเพื่อที่จะมอบให้กับดวงจิตวิญญาณใหม่ๆที่มาร่วมฟังค่ะ 회사에 열흘 동안 휴가 내달라고 1년 동안 휴가도 안 쓰고 여기 오려고 휴가를 모아서 오신 거예요. ใน1ปีนี้ไม่หยุดพักเลยเพื่อที่จะเก็บรวบรวมวันหยุดพักนั้นเพื่อที่จะมาทำภารกิจที่ประเทศไทยค่ะ 왜 그랬어요? ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นคะ 영혼을 살리려고. เพื่อที่จะช่วยเหลือจิตวิญญาณค่ะ 그게 예수님이 이 땅에 오신 이유입니다.
นั่นเป็นเหตุผลที่พระเยซูเสด็จลงมาบนโลกใบนี้ค่ะ 마태복음 4장 20절입니다. มัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 20 ค่ะ 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 쫓으니라. เขาจึงละทิ้งแห่ตามพระองค์ไปทันที 이 베드로와 안드레의 이야기입니다. นี่เป็นเรื่องราวของเปโตรและแอนดรูค่ะ 일하고 있었어요. ทั้งสองกำลังทำงานอยู่ค่ะ 베드로와 안드레는요 어부였습니다. เปโตรและแอนดรูนะคะเป็นชาวประมงค่ะ 가장 중요한 일이잖아요. เป็นงานที่สำคัญค่ะ 지금 물고기 잡고 있잖아요. ตอนนี้กำลังจับปลาอยู่ค่ะ 근데 왜 버렸습니까? แต่ทำไมถึงละทิ้งแห่ตามพระเยซูไปคะ 예수님이 부르셨잖아요. เพราะพระเยซูทรงเรียกเขาค่ะ 예수님이 부르셨잖아요. เพราะพระเยซูทรงเรียกค่ะ 어떤 분들은요, 이 삼성이라는 회사에서요, 아주 높은 위치에 돈 많이 버는 위치에 있었던 분들이 있습니다. มีคนนะคะที่ได้ทำงานในบริษัทซัมซุงนะคะ อยู่ตำแหน่งที่สูงเป็นตำแหน่งที่ได้รับเงินเดือนสูงด้วยค่ะ 그런데 이 복음 전하는 일, 이뤄진 영혼을 살리는 일에 같이 하시죠. 이 하나님이 부르시니까요. 그 돈 많이 버는 일 놓고 하나님의 복음 전하는 일을 하려고 오시는 겁니다. แต่เมื่อพระเจ้าทรงเรียกนะคะให้มาทำงานของพระเจ้า ก็ยอมลาทิ้งหน้าที่บริษัทตรงนั้นไปเพื่อมาประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 어떤 분은 대학교 교수님이신데 얼마나 명예가 있어요. 그런데 이 복음 전하는 일에 함께 하시죠 하니까 그 일을 놓고 이렇게 복음 전하는 일을 하기 위해서 교회로 들어오는 겁니다. บางคนก็เป็นถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นงานที่มีเกียรติมากๆ แต่ก็ยอมลาทิ้งหน้าที่การงานนั้น เพื่อที่จะมาทำพันธกิจในคริสตจักรค่ะ 어떤 사람은 의사 선생님인데 육신을 살리는 일을 하는데 영혼을 살리는 일에 함께 하시죠 하니까 그 일을 버려두고 복음 전하기 위해서 이 자리로 오시는 겁니다. บางคนก็เป็นถึงคุณหมอค่ะ เป็นอาชีพที่ช่วยทางด้านเนื้อหนังร่างกาย แต่เมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้มาช่วยชีวิตจิตวิญญาณแทนเขาก็ยอมละทิ้งหน้าที่หมอตรงนั้น มาทำภารกิจของพระเจ้าค่ะ 이 하나님의 말씀을 전하시는 분들 중에서 그 전에 돈 많이 버는 직업에 있었지만 더 중요한 일, 영혼을 살리는 일 때문에 그곳을 놓고요. 이 복음 전하는 일을 하기 위해서 교회로 들어오시는 분들이 많이 계셔요. มีหลายคนนะคะที่ตัวเองมีอาชีพการงานที่ได้เงินเดือนสูง แต่ยอมละทิ้งการงานนั้น เพื่อที่จะมาทำหน้าที่รับใช้ในคริสตจักรแทนค่ะ 22절입니다. ข้อที่ 22 ค่ะ 저희가 곧 배와 부친을 버려두고 예수를 좇으니라. พวกเขาจึงละทิ้งเรือและลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที 야고보와 요한의 이야기입니다. นี่เป็นเรื่องราวของยากอบและยอนค่ะ 야고보와 요한이 예수님께서 부르시니까 그의 생업을 내려놓고 그의 아버지도 두고 그리고 예수님을 따라온 거예요. เมื่อพระเยซูทรงเรียกยากอบและยอนนะคะ เขาทั้งสองก็ละทิ้งเรือและลาบิดาของเขาตามพระเยซูไปค่ะ 여러분 우리도 아버지 보고 싶죠? เราก็คิดถึงพ่อของเราใช่ไหมคะ 여러분 우리도 가족 만나고 싶잖아요. เราอยากเจอครอบครัวเราค่ะ 그런데 우리 치앙마이 이종성 선교사님 가족도 또 피사놀룩 이경준 선교사님 가정도 자기 가족들 만나고 싶을 거잖아요. ครอบครัวมิชชันนารีของอาจารย์อีจงซองแล้วก็ครอบครัวอาจารย์อีฮยองจุนก็อยากเจอครอบครัวของตัวเองเหมือนกันค่ะ 그렇지 않겠어요? ใช่ไหมคะ 근데 왜 이곳에 있습니까? แต่ทำไมถึงยังอยู่ในที่ประเทศไทยคะ 피사놀룩이 너무너무 살기 좋은 곳이어서 거기 오셨을까요? พวกเขาเดินทางมาที่พิษณุโลกเพราะว่าพิษณุโลกเป็นเมืองที่อยู่ดีกินดีหรือเปล่าคะ 도이사켓이 너무 발전하고 너무 멋진 곳이어서 그곳에 오셨을까요? หรือเป็นเพราะว่าดอยสะเก็ดเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วก็อยู่ดีกินดีมากพวกเขาก็เลยมาหรือเปล่าคะ 왜 오셨어요? ทำไมถึงมาคะ 그 가족을 두고 ลาทิ้งครอบครัวค่ะ 말도 안 통하는데 말도 안 통하잖아요. 말도 안 되잖아요. สื่อสารกันก็ไม่รู้เรื่องค่ะ 밖에 나가서 물건 사고 내가 먹고 싶은 거 사 먹기도 어렵잖아요.
เวลาจะออกไปซื้อของข้างนอกเนี่ยค่ะก็ยากลำบากค่ะ 여러분 우리도 우리가 먹고 싶은 거 먹어야 되잖아요. เราเนี่ยค่ะถ้าอยากกินอะไรก็ต้องกินค่ะ 내가 오늘 꾸이띠아오 먹고 싶은데 다른 사람들은 카오판 먹는데요. เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่คนอื่นกินข้าวผัด 그럼 카오판 먹을 거예요? 그러면 나도 따라서 카오팟 먹을 거예요? แล้วเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่คนอื่นกินข้าวผัดเราจะกินข้าวผัดตามเขาไหมคะ 제가 우리 태국 분들 보니까 다 자기가 먹고 싶은 거 먹더라고요. เหมือนส่วนใหญ่คนไทยนะคะจะอยากกินแค่ของที่ตัวเองอยากกินค่ะ 그런데 그 목사님들은 태국 음식 먹고 싶어서 오셨을까요? แต่ครอบครัวทีมมิชชันนารีค่ะเขาอยากกินอาหารไทยเขาก็เลยมาไทยหรือเปล่าคะ 먹고 싶은 음식도 내려놓고 오신 거잖아요. ก็ยอมละทิ้งของที่อยากกินแล้วก็เดินทางมาที่ประเทศไทยค่ะ 이유는 하나밖에 없습니다. เหตุผลมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ 하나님을 사랑하기 때문에. เพราะรักพระเจ้าค่ะ 하나님을 사랑하면 그 사역을 하게 되는 거예요. 살리고 세우는 일에 동참하게 되는 겁니다. เพราะรักพระเจ้านะคะจึงทำภารกิจสองอย่างที่สำคัญในคริสตจักรได้คือการช่วยชีวิตจิตวิญญาณ และการเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 엄마가 가족을 사랑하면 가족이 다 자는데도 먼저 일어나게 되는 거예요. คนเป็นแม่นะคะถ้ารักครอบครัวก็จะยอมตื่นนอนก่อนคนอื่น เพื่อเตรียมอาหารไว้ให้ครอบครัวค่ะ 물어봅니다. เราก็ถามนะคะ 힘들죠? 외국에 나와서 음식도 안 맞고 말도 안 통하고 힘들죠? เหนื่อยไหมคะสื่อสารก็ไม่รู้เรื่องอาหารก็ไม่ถูกปาก 뭐라고 말할까요? คิดว่าเขาจะตอบกันว่าอะไรคะ 감사합니다. รู้สึกขอบคุณมากกว่า 행복합니다. มีความสุขค่ะ 이곳에 이뤄진 영혼들에게 하나님을 사랑을 전할 수 있어서 감사합니다. รู้สึกขอบคุณที่สามารถมาประกาศความรักของพระเจ้าให้กับดวงจิตวิญญาณเหล่านี้ได้ค่ะ 행복합니다. มีความสุขค่ะ 제가 안 물어봤는데 그럴 것 같아요. อาจารย์ไม่เคยถามเราค่ะ แต่คิดว่าน่าจะตอบแบบนี้ค่ะ 제 마음도 그러니까요. เพราะว่าจิตใจของอาจารย์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ 마태복음 6장 33절입니다. มัทธิวบทที่6ข้อที่33ค่ะ 마태복음 6장 33절 มัทธิวบทที่6ข้อที่33ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. 바로 이 더 중요한 일, 바로 하나님께 쓰임 받는 일이라는 것을 우리에게 말씀해 주시는 거예요. พระเจ้ากำลังบอกไว้ว่า สิ่งที่สำคัญมากกว่าการงานอื่นใดคือการรับใช้งานของพระเจ้าค่ะ 여러분 이 땅 위에서 쌓아놓는 것은요, 이 땅에 쌓아놓은 것은 내 거 아니잖아요. 죽으면 다 놓고 가야 될 겁니다. ถ้าเราสะสมทรัพย์สมบัติของโลกนี้ไว้นะคะ สมบัตินั้นมันไม่ใช่ของเราค่ะ เมื่อเราตายไปแล้ว เราเอาไปไม่ได้ค่ะ 근데 하나님 나라에 쌓아놓은 것은요, 영원히 있는 거예요. แต่การสะสมทรัพย์สมบัติของพระเจ้านะคะ เราจะได้รับมันอยู่ในสวรรค์ชั่วนิรันดร์ค่ะ 여러분 하나님 앞에 쌓아놓는 게 여러 가지 있겠지만 그 중에 하나님 앞에 쌓아놓는 가장 귀한 것은 뭘까요? มีสิ่งสำคัญมากมายที่เราควรสะสมไว้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรสะสมไว้คืออะไรคะ 하나님입니다. พระเจ้าค่ะ 우리가 하나님 안에서 살아왔던 그 모든 것이 하나님 나라에서 하나님이 영원히 기억하시잖아요. ทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำของเรานะคะ พระเจ้าทรงระลึกถึงและจดจำเอาไว้หมดค่ะ 그리고 형제 자매들입니다. และอีกหนึ่งอย่างที่เราควรสะสมก็คือพี่น้องในความเชื่อค่ะ 제가요 이 군에 있을 때 전도했던 형제님이 계십니다. อาจารย์นะคะมีพี่น้องชายคนหนึ่งที่เคยประกาศให้ข่าวในตอนที่เข้ากรมทหารค่ะ 우리 군대에서 만나고 헤어진 지가 30년이나 지났어요. ก็หลังจากจบกรมทหารไปนะคะ ก็30ปีผ่านไปแล้วค่ะ 그분이 구원받은 날이면 저한테 전화를 해요. ถ้าเป็นวันที่อาจารย์ถึงวันที่อาจารย์ได้รับความรอดนะคะ เขาคนนั้นก็จะโทรมาหาค่ะ 제 구원받은 날짜는 그분이 기억 못해서 안 하고 자기가 구원받은 날 기억하고 저한테 전화합니다.
그분이 구원받은 날 저한테 전도해준 저한테 전화를 해줘요. อ๋อไม่ค่ะก็คือค่ะเมื่อถึงวันที่เขาได้รับความรอดนะคะ เขาก็จะโทรมาหาอาจารย์ค่ะ 그리고 고맙습니다. โทรมาขอบคุณค่ะ 복음 전해줘서 고맙습니다. ขอบคุณที่ประกาศข่าวประเสริฐให้ 제가 한 게 별로 없잖아요. อาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ 복음은 누가 전해줬어요? คนที่ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยคือใครคะ 목사님이 전해주셨잖아요. อาจารย์เป็นคนประกาศค่ะ 그러니까 그 당시 저는 목사님이 아니었고 아. 저는 교회만 데려갔지 말씀 듣게 해줬지 말씀은 그 당시 목사님이 전해주셨잖아요. อ๋อตอนนั้นอาจารย์นะคะยังไม่ได้เป็นอาจารย์ค่ะเป็นเพียงแค่พี่น้องชายในโบสถ์เท่านั้น อาจารย์แค่เชิญชวนไปโบสถ์แล้วก็อาจารย์ในโบสถ์เนี่ยเป็นคนประกาศให้แก่เขาค่ะ 우리 전도하면 어때요? 우리는 데리고 오기만 하면 목사님이 말씀 전해주시죠. 형제 자매님들이 반갑게 맞아주죠. 또 우리 맛있는 음식들 대접해주죠. 우리는 그냥 데리고만 왔는데 교회에서 다 같이 해주잖아요. เราเองก็เหมือนกันค่ะเวลาเรานำใครมานะคะเราก็เพียงแค่นำเขามาที่โบสถ์คนที่ประกาศก็คือศิษยาภิบาลส่วนคนที่คอยต้อนรับทำอาหารให้ก็เป็นคนในคริสตจักรค่ะ 근데 구원 받으니까요. และถ้าเขาได้รับความรอดนะคะ 너무 고마운 거예요. เขาจะรู้สึกขอบคุณมากค่ะ 그러니까 30년이 지났는데도 아직도 전화 옵니다. ถึงแม้จะผ่านไป30 ปีแล้วนะคะ ก็ยังติดต่อหากันอยู่ค่ะ 근데 제가 회사 다닐 때 도와줬던 사람들 있어요. 그 사람들은 전화 안 와요. คือในตอนที่อาจารย์ยังทำงานอยู่ในบริษัทนะคะ ก็มีคนที่ชื่นชอบอาจารย์อยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยค่ะ 그 학교 다닐 때 친구들은 학교 끝나니까 잘 안 만납니다. เพื่อนที่โรงเรียนก็เหมือนกันค่ะเมื่อเรียนจบแล้วก็แทบไม่ได้เจอกันเลยค่ะ 이 회사 다닐 때 동료들은요. 회사 안 다니면 더 이상 연락 잘 안 옵니다. ส่วนเพื่อนร่วมงานในบริษัทนะคะ ถ้าออกจากบริษัทมาแล้ว ก็แทบไม่มีการติดต่อกันเลยค่ะ 그런데 30년 전에 전도해줬다는 이유 하나만으로 제가 뭘 해준 것도 없는데 전화가 오는 거예요. แต่มีเพื่อนเพียงคนเดียวเท่านั้นแม้ผ่านไป30 ปีแล้ว เป็นเพียงแค่การเชิญชวนมาให้ได้รับข่าวประเสริฐเท่านั้น ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย แต่ก็ยังติดต่อมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 여러분 그분이 천국 가면 저한테 고맙다고 이제 안 할까요? 그분이 천국 가면 영원히 천국 가 있으면 이제 천국 왔으니까 이제 안 고마워 그럴까요? ถ้าคนนั้นได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วเมื่อถึงสวรรค์แล้วเนี่ยก็จะไม่ขอบคุณอีกต่อไปแล้ว จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ 영원히 고맙다고 할 겁니다. จะขอบคุณไปชั่วนิรันดร์ค่ะ 더 고맙다고 할 거예요. จะขอบคุณมากกว่านี้อีกค่ะ 그 아름다운 천국을 직접 보니까요. เพราะว่าได้เห็นเมืองสวรรค์ที่งดงามกับตาตัวเองแล้วค่ะ 그 아름다운 하나님을 직접 보니까요. เพราะว่าได้เจอกับพระเจ้าผู้ทรงสง่างามด้วยตาตัวเองค่ะ 천국의 보물을 어떻게 쌓아놓습니까? เราจะสามารถสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ได้อย่างไรคะ 복음을 전하는 거예요. การประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 형제 자매들과 함께하는 겁니다. การเป็นหนึ่งเดียวกันกับคริสตจักรค่ะ 그게 영원히 남는 일을 하는 겁니다. นั่นเป็นสิ่งที่จะหลงเหลืออยู่บนสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 자, 시간이 많이 돼서 한두 구절 이렇게 보고 마치려고 합니다. เดี๋ยวเราจะดูข้อพระคัมภีร์อีก1ข้อ2ข้อนะคะ แล้วก็จะจบการเทศนาค่ะ 로마서 4장 17절 같이 보겠습니다. โรมบทที่4ข้อที่17ค่ะ อ่านด้วยกันนะคะ ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนหลายชาติ เฉพาะพระพักพระองค์ที่ท่านเชื่อ คือพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตแก่คนที่ตายแล้ว และทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดให้มีขึ้น 이 하나님은요 없는 것을 있는 것 같이 부르시는 분이십니다. พระเจ้าทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดให้มีขึ้นค่ะ 우린 능력이 없잖아요. เราไม่มีความสามารถค่ะ 하나님 저 같은 사람을 쓰시겠다고요? พระเจ้าจะมาใช้คนอย่างฉันที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยเนี่ยนะ 저는 용기도 없습니다. ฉันไม่มีความกล้า 저는요 영어도 외국어도 잘 못합니다. ฉันไม่เก่งภาษาต่างประเทศ 저는 못하는 게 너무 많습니다. มีหลายอย่างเลยที่ฉันทำไม่ได้ 근데 하나님은 어떤 분이에요? แต่พระเจ้าเป็นองค์แบบไหนคะ 없는 것을 있게 하시는 분이라고요. อะไรที่ไม่มีแต่พระเจ้ามีค่ะ 없는 것을 있게 하시는 분이라고요.
พระเจ้าเป็นผู้ที่จะทำให้เรามีทั้งที่เราไม่มีค่ะ 나한테는 없는 것 같은데 나는 없다고 생각하는데 하나님이 있다고 하면 있는 겁니다. เราที่คิดว่าเราไม่มี แม้ตัวเราจะคิดว่าไม่มี แต่ถ้าพระเจ้าทรงตรัสว่ามีนั่นก็คือมันมีอยู่จริงค่ะ 빛이 없었는데 하나님이 빛이 있으라 말씀하시니까 빛이 있는 거예요. เมื่อก่อนไม่มีแสงสว่างเมื่อพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง โลกเราจึงมีความสว่างค่ะ 하나님의 창조의 능력을 그 능력 없는 우리 인간이 보기에는 불가능하게 보이잖아요. มนุษย์ผู้ 우리는 다 이해할 수 없습니다. มนุษย์ผู้ไม่มีอำนาจในการสร้างไม่อาจเข้าใจฤทธิเดชแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ 그런데 하나님이 말씀하시면 사실인 겁니다. แต่ถ้าเป็นพระวจนะของพระเจ้าทุกอย่างเป็นความจริงค่ะ 하나님이 있다고 하면 있는 거예요. ถ้าพระเจ้าบอกว่ามีก็คือมีค่ะ 하나님 왜 나 같은 사람을 쓰세요? ทำไมพระเจ้าถึงต้องมาใช้คนอย่างฉันด้วย 누구 생각? นี่เป็นความคิดของใครคะ 내 생각. ความคิดเราเองค่ะ 근데 하나님이 나를 부르셨어요. แต่พระเจ้าทรงเรียกเรามาค่ะ 가장 지혜로운 하나님이 나를 부르셨다니까요. พระเจ้าผู้ทรงมีสติปัญญามากที่สุดทรงเรียกเราค่ะ 하나님이 실수하셨을까요? พระเจ้ามีความผิดพลาดอะไรไหมคะ 아니에요. ไม่มีค่ะ 하나님이 나를 우리 가족 중에 제일 먼저 부르셨다니까요. พระเจ้าทรงเรียกเราก่อนบรรดาครอบครัวทั้งหมดค่ะ 하나님이 나를 우리 회사 중에 제일 먼저 부르셨다니까요. พระเจ้าทรงเรียกเราก่อนบรรดาคนทั้งบริษัทค่ะ 실수하셨을까요? นี่เป็นความผิดพลาดของพระเจ้าหรือเปล่าคะ 마이. 하나님이 있다고 하면 있는 거예요. ถ้าพระเจ้าบอกว่ามีก็คือมีค่ะ 용기를 가지고 하나님을 믿고 우리는 행하면 되는 겁니다. ให้เรากล้าหาญเข้าไว้เชื่อพระเจ้าและปฏิบัติตามค่ะ 마지막 말씀입니다. พระวจนะสุดท้ายค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ยิ่งกว่านั้นบรรดาผู้รับมอบฉันทะย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ 여러분, 이제 맡은 자들 하나님께서 나에게 맡기셨다면 우리가 할 것은요, 충성하면 되는 거예요. ถ้าเราเป็นผู้ที่ได้รับมอบฉันทาจากพระเจ้าแล้ว เราเพียงแค่ต้องเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ค่ะ 충성하면 되는 겁니다. เราต้องทำอย่างซื่อสัตย์ค่ะ 내가 이걸 어떻게 해? 이거 너무 어려워. 이렇게 할 필요 없습니다. 그냥 충성하고 행하면 되는 겁니다. เราไม่จำเป็นต้องมากังวลว่าคนแบบฉันเนี่ยนะจะทำอะไรแบบนั้นได้หรือเปล่า เราเพียงแค่ทำไปอย่างสัตย์ซื่อและซื่อสัตย์ก็พอค่ะ 어떻게 그렇게 할 수 있어요? แต่เราจะทำแบบนั้นได้อย่างไรคะ 불평하는 건 내 생각, 내 마음이잖아요. ความไม่พอใจหรือความไม่พอใจอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความคิดเป็นจิตใจของเราค่ะ 근데 이 일을 맡기신 분은 누구예요? แต่ผู้ที่มอบพันธกิจนี้ให้เราทำคือใครคะ 실수하지 않는 하나님, ผู้ที่ไม่มีวันผิดพลาดพระเจ้า 능력 있는 하나님, ผู้ที่มีฤทธานุภาพพระเจ้า 반드시 그 일을 이루시는 하나님. พระเจ้าผู้ที่จะทำให้การงานนั้นสำเร็จแน่นอน 걱정할 거 없잖아요. ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลเลยค่ะ 충성하고 행하면 되죠. เราเพียงแค่ต้องทำอย่างซื่อสัตย์ค่ะ 하나님 책임지시니까요. เพราะว่าหน้าที่รับผิดชอบอยู่ที่พระเจ้าค่ะ 하나님이 일을 맡기실 때는 그 능력도 함께 주시는 분입니다. เมื่อพระเจ้าทรงมอบงานนั้นให้เราทำฤทธานุภาพของพระเจ้าก็จะสำแดงผ่านเราด้วยค่ะ 정리하면은요, 하나님이 나를 부르셨습니다. สรุปเลยนะคะก็คือพระเจ้าทรงเรียกเราค่ะ 왜 부르셨습니까? ทำไมถึงเรียกคะ 그냥? เรียกเฉยๆหรือเปล่าคะ 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 나를 콜링 하셨을 때는 이유가 있는 겁니다. 미션이 있기 때문이에요. เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเรานะคะ เพราะว่ามีพันธกิจที่รอมอบหมายให้เราอยู่ค่ะ 어떤 미션이요? พันธกิจแบบไหนคะ 살리고 세우고, การช่วยชีวิตการเสริมสร้าง 살리고 세우고. การช่วยชีวิตการเสริมสร้าง 왜 해요? ทำไมเราต้องทำคะ 하나님 사랑하니까. เพราะว่ารักพระเจ้าค่ะ 여러분, 아내가 예쁜 아이를 낳아주고 그 아이를 잘 기르면 남편 마음이 어떻겠어요? ถ้าภรรยาที่เรารักเนี่ยคลอดลูกออกมาดูแลลูกเป็นอย่างดี คนเป็นสามีจะรู้สึกยังไงคะ 얼마나 기쁘겠어요? จะดีใจมีความสุขแค่ไหนคะ 남편을 사랑하는 그 사랑을 살리고 세우고로 교회는 보여주는 겁니다. ด้วยความรักนั้นนะคะจะทำให้มีการช่วยชีวิตในคริสตจักรเกิดขึ้นและเสริมสร้างคริสตจักรเกิดขึ้นค่ะ 그리고 하나님이 하라고 했으면 가장 지혜로운 하나님이 맡겨주신 거기 때문에
우리는 충성하면 돼요. 걱정할 필요 없습니다. เมื่อพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและมีสติปัญญามากที่สุดทรงเรียกให้เรามาทำการงานของพระองค์ เราเพียงแค่ต้องทำอย่างซื่อสัตย์เท่านั้นก็พอค่ะ 우리 이제 7월 초에 방콕 집회가 있습니다. ในต้นเดือนกรกฎาคมนะคะจะมีสัมมนาที่กรุงเทพค่ะ 우리에게 맡겨진 영혼들이 누구인지 생각해 봐야 됩니다. เราจะต้องมาดูนะคะว่าพระเจ้าฝากดวงจิตวิญญาณไหนให้เราต้องไปประกาศให้เขาค่ะ 많이 남은 게 아니죠. เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ 그 1, 2주 전에 얘기하면 약속 있어. 그때 계획 있어서 안 돼. 분명히 그렇게 얘기할 겁니다. ถ้าเราไปเชิญชวนในตอนที่เหลือแค่1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเขามีนัดอยู่ก่อนแล้วไม่ว่างค่ะ 그때도 얘기해야 되지만 지금도 얘기해야 돼요. ในตอนนั้นก็ต้องเชิญชวนค่ะ แต่ต้องเริ่มชวนตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่าค่ะ 그래서 우리가 기도하고 하나님께서 나에게 맡기신 사명 살리고 세우기 위해서 우리가 오늘부터 준비했으면 좋겠습니다. ให้เราเริ่มอธิษฐานและเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อจะทำภารกิจของพระเจ้าในการช่วยชีวิตคนและเสริมสร้างคริสตจักรค่ะ 이름들이 생각날 거예요. ถ้าเราพูดแบบนี้ก็จะมีชื่อผุดขึ้นมาในหัวค่ะ 그래서 우리 이번 집회 때 333 한번 해봤으면 좋겠습니다. ก็สำหรับสัมมนาครั้งนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้วิธี 333 ค่ะ 이거는 법은 아니에요. 이것은 어떤 법이 아닙니다. 꽃이 아니에요. แต่นี่นะคะไม่ใช่กฎตายตัวค่ะ 그냥 방법입니다. 위티 제안하는 겁니다. เป็นแค่วิธีแนะนำค่ะ 누구를 전도할 것인가 3명을 생각해 보죠. จะประกาศให้กับใครนึกถึงไว้ 3 คนค่ะ 그리고 이 3명에게 3번은 하나님의 말씀을 들어보자라고 권해 보는 겁니다. ส่วนอย่างที่2นะคะก็คือเชิญชวนให้เขาลองมาฟังพระวจนะของพระเจ้า 3 ครั้งค่ะ 한 번 권했는데 싫어 해도 실망할 필요 없죠? เชิญชวนครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าไม่เอาไม่ไป ไม่จำเป็นต้องท้อใจค่ะ 2번 남았잖아요. ยังเหลืออีก2 รอบค่ะ 3번 이야기해 보는 겁니다. ให้ลองคุยก่อน3 รอบค่ะ 또 구원 받았지만 3번 정도 더 들으면 좋아요. ถึงแม้จะได้รับความรอดแล้วแต่อยากให้ฟังอย่างน้อย3 รอบค่ะ 그래서 이 3명을 생각하고 3번 권하고 말씀을 3번 듣게 해보자 하는 겁니다. นึกถึงไว้3 คน ขอร้อง3 ครั้งขอให้มาฟัง3 ครั้ง 우리 태국 분들 말씀 들을 때마다 더 많이 이해됐어요. 더 많이 이해됐어요.라고 말합니다. 한 번 듣기보다 2번, 3번 들으면 더 도움이 될 겁니다. ส่วนใหญ่คนไทยมักจะพูดว่าเข้าใจแล้วเข้าใจหมดแล้ว แต่ว่าฟัง2 ครั้ง 3 ครั้งนั้นจะดีกว่าค่ะ 자, 따라합니다. ทวนพูดตามนะคะ 3, 3 3, 3 3, 3 3, 3, 333 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 우리를 죄악 가운데 구원하시고 또 저희를 선한 일에 불러주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเรียกเราให้มาทำภารกิจของพระองค์ 하나님의 그 귀한 일에 우리가 마음을 다해서 동참할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความรักต่อพระองค์ และมีส่วนร่วมในการงานของพระองค์ด้วยเถิด 우리를 통해서 하나님께서 하시고자 하는 일들을 이루어 주시기를 기도합니다. และขอพระเจ้าทรงช่วยให้การงานของพระองค์สำเร็จขึ้นผ่านทางเราด้วยเถิด 7월 초에 있는 방콕 집회에 많은 영혼들을 모아 주시옵소서. ในต้นเดือนกรกฎาคมขอพระเจ้าทรงรวบรวมดวงจิตวิญญาณมากมายให้มาเข้าร่วมสัมมนาได้ด้วยเถิด 그리고 그들의 마음을 열어 주셔서 우리와 같이 천국 갈 수 있는 믿음을 허락하여 주시기를 기도합니다. ขอพระเจ้าทรงเปิดใจพวกเขาเหล่านั้นให้เกิดความเชื่อและมีความเชื่อที่จะขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 찬양하시겠습니다. เรามาร้องเพลงสรรเสริญร่วมกันนะคะ เพลงสรรเสริญหน้าที่150ค่ะพึ่งพระเจ้าทุกวันทุกปีเพลงสรรเสริญหน้าที่150ค่ะพึ่งพระเจ้าทุกวันทุกปีภาษาเกาหลีหน้า342ค่ะ
ขอพระองค์ทรงช่วยให้พ้นทั้งชีวิตสัญญาเท่าไรจนได้สิ้นอายุตายไปจนได้ถึงเวียงแก้วบนฟ้าขอพระเยซูเจ้าข้าพระเจ้าทุกวันทุกปีพระองค์ตลอดชีวิตแม้บังเกิดสุขทุกข์เมื่อใดขอพระองค์สถิตอยู่ไกลชีวิตสัญญาเท่าไรได้สิ้นอายุตายไปจนได้ถึงเวียงแก้วบนฟ้าพึ่งพระเยซู 네, 광고하겠습니다. มีประกาศนะคะ 네, 식사 후에 모두회가 있는 거 다들 알고 계실 겁니다. ก็ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ จะมีสามัคคีธรรมประจำเดือนค่ะ 네, 식사 맛있게 하시고 각 조별로 하셔야 될 것들 빨리 마치고 이 자리에 모여주시기 바랍니다. ก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะ แล้วก็รีบจัดการอะไรหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็มาประจำที่ตรงนี้ก่อนบ่ายโมงค่ะ 네, 이상 광고 마치겠습니다. มีประกาศเท่านี้ค่ะ